ยังยังไม่นึกไม่ออกเลยนะว่าเราล่าสุดซื้อดอกอะไรกูไม่ฝั่งนู้นมี ก็เป็นสะพานเหรอใช่เนี่ยมันมีแค่เย็นใช่มันน่าจะเป็นแบบแนวนั้นอะขวดเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดแจกเดินเล่นเดินเล่นไปไปให้คนอื่นเขาถ่ายบ้างจ้าขา ฟังเพลงไงเต้นไง ให้คนเขาถ่ายบ้างนะจะถ่ายบ้าง เยี่ยนะ อันไหนไปดูอะไรนะข้างบนที่ไม่ใส่ดูแบบ ทานได้ ก็มีได้ไหมตรงห้า แต่ตรงนั้นคือเสียงตรงนั้นแบบเสียง
โต๊ะลูกค้าของเรายินดีต้อนรับทุกท่าน สุขกันเธอดีอยากรู้ให้รู้อยากรู้นะว่ายิ่งมีความใจเย็นคิดจะดำรงอยู่ยงคงเลยขออายุยืนยิ่งมีเที่ยวให้ชื่นใจสังเคราะห์ผมเองอ่ะก็ไม่รู้ข้อนี้เฉลยยังไงบำรุงนุกูลกิจใช่มันอยู่วัดรอดถึงมาเลยรอดมาไม่เป็นรอดไอชีตุกตุกอ่ะ
3เนี่ยเห็นกรีบผมอยู่ไหมคะไม่สามารถนะคะแผลไปเลยเดินด้านซ้ายขวาเลยค่ะถ่ายได้เหมือนกันเลยค่ะ เก็บเวลาประมาณ5นาทีนะครับถ้าอยากถ่ายรูปสามารถถ่ายเราได้ครับแล้วขึ้นมาได้เลยครับเราก็ติดนิดคนโผล่ไม่สิหรอกหรือว่าเราอยู่ข้างหน้ามันใช้ได้เป็นมันไม่มีเสียงนะไม่หมายถึงว่าไอ้ที่พออะไรนะมันสามารถใช้จอสติกขัดกับเขามาได้อ๋อใช่คือเอาละ
ทูบคือทูบแบบเอาผ้าจะทูบแบบก็คืองานแต่ละงานที่มาลงแล้วแต่ละศิลปินหรือว่าที่มันเป็นแบบว่าชิ้นงานหนึ่งก็ของศิลปินเป็นที่ตรงนี้สวมเสื้อสีขาวครับก็ที่เวลาแมปออกมาแล้วสีมันจะได้ชัดเจนข้างบนมีอีก1 จุดนะครับ Stand on the thing ลำได้นะครับ ยืดเหรอคะ ใช่ครับยืนต้นจุดมาครับให้หลังชิดกำแพงครับ ค่ะ ถ้าไม่ใช่เสื้อสีขาวอาจจะต้องสวมเสื้อคลุมสีขาวเพื่อที่เวลาแมปแล้วจะได้เห็นสีชัดเจนครับ อ๋อค่ะ อย่างนี้ก็เห็นเหมือนกันแต่สีมันแค่ไม่ชัด อ๋อ หลังชิดกำแพงเลยครับ ชุดจะเปลี่ยนทุกๆ20 วินาทีครับผมมีทั้งหมด5 ชุด ทั้งหมดนี้มีชิ้นงานต่อไปครับ
มันก็ดึงออเดียนอีกครับ ไปแล้วกัน จะได้อยู่นี่ต้องเป็นสนามจริงแล้วอ่ะตอนจะไปแล้วเป็นสนามจริงตอนนี้ล่ามันยิงแล้วดูแล้วเนี่ยวันนี้จะเล่นตีห้าเลยผมสบายมากเลยวันนี้วันที่บอกสอนก็บอกกันก็ไม่ได้ก็การใช้บอกกันวันแล้วดันไม่ไปอยู่ถุงโลเยอะนะเจ้าหนึ่งถุงโลเต้าหอมคำแต่ฉันหอมมะลินะขายมาให้5 บาท 30 บาท
ลาบอกพี่น้องแล้วต้องบอกเลยนี่ใจเจใช่ไหมพี่เจโอเคได้เลยทำไมถึงไม่